เจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้เดินทางออกจากถ้ำแจ้งมาไปที่บ้านสามขาไปร่วมงานฉลองศาลาพอดีสัญญาณภาพเสียงโอเคไหมภาพเสียงโอเคครับภาพเสียงโอเคเนาะเมื่อเช้าไปที่โรงเรียนบ้านสามขานะที่โรงเรียนบ้านสามขาเขานิมนต์ไปเปิดอาคารนะพอดีไปช่วยเขาสร้างศาลาสำหรับให้นักเรียนได้ใช้ทำกิจกรรมนะที่นั่นแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยงบประมาณ560,000กว่าบาทเนาะจำได้เท่านั้น560,000กว่าบาทนะก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เห็นชาวบ้านเห็นคุณครูนะเห็นคนที่เขาได้ไปใช้ประโยชน์ในศาลาก็น่ายินดีนะเขาก็ขอใช้ชื่อกตเวทิตาธรรมนะใช้ชื่อกตเวทิตาธรรมเพื่อย้ำเตือนความกตัญญูกตเวทีนะเมื่อเช้าก็ได้ไปร่วมงานทำบุญแล้วก็เลยมาพักที่บ้านโยมต่ายนะที่เชียงใหม่นะแล้วมาพักที่นี่ก็เลยมาไลฟ์สดกันนะศาลาแล้วเสร็จแล้วนะนี่ก็เดินทางต่อมาพรุ่งนี้เดินทางไปดอนเมืองเนาะลงดอนเมืองแล้วก็เดินทางไปสนทนาธรรมที่ยุวพุทธเลยใช่ไหมพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ไปที่ยุวพุทธวันที่14แล้วก็เป็นไงวันนี้พูดคุยกันเรื่องอะไรดี เรื่องที่ในเรื่องนี้ให้กระจ่างเรื่องความเชื่อเลยแหละค่ะความเชื่อ ความคิดความเห็นเนี่ยแหละค่ะอาจารย์ช่วยเมตตาขยายความเลยค่ะความเชื่อเหรอความเชื่อมันอธิบายยากอยู่เหมือนกันนะของเราก็เรียกว่าความลงใจความเชื่อนะความลงใจความเชื่อในระดับเลเวลเนี่ยหมายความว่าไม่สงสัยนะความเชื่อที่เราพูดถึงเนี่ยมันจะมีความเชื่อเบื้องต้นนี่เชื่อตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นเราจะต้องดิ้นรนไปคือเชื่อตัวเองโดยมีตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตนะเราจะเชื่อตัวเองก่อนทีนี้พอเราเชื่อตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราดำเนินชีวิตพ่อแม่เราก็เริ่มไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ละเราก็ออกไปเรียนรู้เราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ได้มุมที่กว้างขึ้นนะเราก็จะเห็นว่าชีวิตในความเชื่อของเราเนี่ยมันรู้สึกว่าขีดจำกัดเนี่ยมันกักขังเราเอาไว้เหลือเกินนะขีดจำกัดในการเรียนรู้นะการที่คนจะเกื้อกูลการศึกษาที่แบบเปิดกว้างได้เนี่ยสำหรับเรานะเรามองว่าคนนั้นน่ะต้องมีเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในสิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสไว้นะหรือเรียกว่าใจที่ปราศจากอคติคือคนที่สามารถยอมรับว่าตัวเองยังไม่ได้เรียนรู้และสามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้ตรงนี้มันจะมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยนะที่จะเป็นบทเรียนที่จะพัฒนาศักยภาพของความเชื่อให้บริบูรณ์นะศรัทธาเรียกว่าความเชื่อโดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะเชื่อตัวเองดำเนินชีวิตไปตามความเชื่อของเราถูกบ้างผิดบ้างเรียนรู้ไปนะจนไม่มีเรื่องมันก็สามารถสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเองไม่มีคนชมมันก็ชื่นชมตัวเองตัวนี้มันจะเนียนมากจนเรามาเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันพึ่งได้จริงไหมเนี่ยอันนี้คือจุดเปลี่ยนนะเพราะเมื่อก่อนเราจะไม่เห็นโทษของความเชื่อตัวเองเพราะความเชื่อเราที่เราเชื่อเนี่ยมันอาศัยสัญญาอาศัยประสบการณ์อาศัยสัญญาอารมณ์สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังมา
ตลอดชีวิตของเราเนี่ยมันหล่อหลอมจนบางทีเราเชื่อว่าเชื่อว่าทุกอย่างต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเท่านั้นอันนี้คือเราจะเชื่อไปโดยอัตโนมัติเลยโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเข้าใจเวลาที่เราเห็นอะไรปุ๊บมันจะมีตัวให้คะแนนสังขารปรุงแต่งไปก่อนว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยต้องเป็นอย่างนี้คือมันจะคาดคะเนไปก่อนประเมินสถานการณ์เพราะตัวเนี้ยมันอาศัยตัวผลักดันคือมันกลัวว่ามันจะจมอยู่กับทุกข์มันต้องสรุปให้เร็วนะพวกเราเนี่ยต้องสรุปประมวลผลให้เร็วมันก็เลยต้องรีบประมวลผลแต่ทีเนี้ยการประมวลผลของเราเนี่ยถ้าเรามีประสบการณ์เราจะเห็นว่าบางครั้งมันประมวลผลพลาดนะจนสุดท้ายเราจะมาจับผิดตัวเองได้ว่าบางครั้งน่ะถ้าความคิดของเราดีจริงนะผลของชีวิตมันต้องดีกว่านี้แต่ความชีวิตที่มันพาเรามาได้เนี่ยคือมันมาได้เนี่ยก็อาศัยว่าแบบมั่วได้การอยู่เหมือนกันอาศัยว่ามันมั่วมาคือเรียนรู้มาถูกผิดบ้าบอคอแตกกว่าจะรู้ความกว่าจะรู้หลักแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มารู้ว่าตัวเองแบบแล้วสามารถเปิดใจในการศึกษาได้แล้วมาเจอธรรมะนะจะเปิดโลกมากเลยว่าโอ้โหรู้งี้ฟังตั้งนานแล้วแต่ว่ามันยากมากเลยที่เราจะมายอมรับความผิดของตัวเองเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากคือความผิดของตัวเองนะตัวนี้มันจะขังเราไว้ในความเชื่อที่อาศัยสัญญาจนเข้าใจว่าโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราโดยมีตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตผลลัพธ์ของชีวิตมันก็เลยได้เท่านั้นนะผลลัพธ์ของชีวิตก็เลยเป็นเราตามสมบัติและเราก็ดันสำคัญผิดว่านี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสมน้ำหน้า สมน้ำหน้ามันนะเพราะว่าผลลัพธ์ของมันคือทุกข์และมันก็ยังขังเราไว้ให้จมอยู่กับเพลิงแห่งทุกข์อยู่นะคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีคนหลอกมันก็หลอกตัวเองเนี่ยนะแต่ทีเนี้ยถ้าเราปรากฏภาวะทุกข์นั้นเกิดขึ้นคือคนเห็นทุกข์เนี่ยจะเห็นความบีบคั้นภายในนะพอเราเห็นลึกเข้าไปสู่ภายในบางครั้งเราทุกข์เพราะความเห็นตัวเองบางครั้งไม่มีเรื่องเราสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเองบางครั้งเราจมอยู่กับอดีตเราจะเห็นสิ่งนี้คนที่มีสติแล้วถึงจะเห็นร่องรอยของใจที่มันดิ้นไปในเรื่องของอดีตเห็นไหมเมื่อก่อนทำอย่างเงี้ยโง่ไหมล่ะมันจะเห็นแล้วมันจะด่าตัวเองตอนที่มันผิดพลาดมันก็ย้อนไปเห็นไหมเข้าใจผิดไปเองเห็นไหมล่ะเข้าใจว่าเขาจะสกปรกเหมือนตัวเองนั่นเห็นไหมล่ะคือการที่คนที่จะมาเห็นตัวนี้ได้เนี่ยคือคนที่มีสติแล้วเรียกว่ามีความรู้ตัวแล้วคือเห็นโทษของความเชื่อของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากถ้าคนที่มาเห็นตัวเนี้ยแสดงว่าหลักของการเจริญจิตภาวนาพวกเนี้ยจะคุยกับคนทั่วไปไม่รู้เรื่องมันจะเป็นกลุ่มคนประเภทที่แยกออกมาเฝ้าสังเกตรู้สึกว่าการเรื่องวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลาจะเริ่มรู้สึกว่าเรื่องคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่พาให้เราออกไกลจากสมบัติอ่ะมันรู้สึกว่าไร้สาระและเสียเวลามากมันจะตัดออกพวกนี้จะเป็นพวกที่สันโดษนะพวกนี้โลกมันจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเราเรียกว่าใจก็มาตั้งอยู่ในการเจริญจิตภาวนาคือมีเรดาร์นะมีเรดาร์แล้วนะพวกนี้คนที่จะมีเรดาร์เนี่ยคือคนที่มีกำลังสติที่รู้สึกตัวเข้ามาเห็นโทษของความเห็นผิดของตัวเองนะเห็นโทษของความเชื่อทีนี้คนที่มีเรดาร์ประเภทนี้จะเป็นคนที่รองรับกับพระสัทธรรมได้นะเราเรียกว่าคนที่มีเรดาร์หรือคนที่ตั้งอยู่ในการเจริญจิตภาวนาหรือคนที่มีหลักของสติขึ้นมาแล้วทีนี้จะไม่เชื่อตัวเองคนพวกนี้จะมีพื้นที่ในการเรียนรู้เพิ่มขึ้นจะไม่เชื่อว่ามันจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้นนะมันจะมีพื้นที่ในการเรียนรู้ในมุมที่อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นคือเห็นมุมที่เราเห็นนี่แหละแต่ไม่เชื่อนะมันอาจจะมีมุมที่เราไม่เห็นด้วยมันจะมี1มี2นะมืดสว่างอะไรไม่แน่มันจะมีแบบอาจจะมันก็เลยไม่ได้เข้าไปตัดสินหรือเข้าไปสรุปว่าจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเชื่อหรือเปล่านะไอตัวที่เข้าไปเชื่อเลยเนี่ยตัวนี้เรียกว่าตัวอุปทานหรือเรียกว่าความสำคัญมั่นหมายผิดไปเองใน
ทิฏฐิในความเชื่อของตัวเอง แต่การปฏิบัติตัวเนี้ยไม่ได้เชื่อไปเอง แต่เป็นการเรียนรู้ในการออกมาเฝ้าสังเกตดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจก็ได้ทีนี้คนที่ฝึกมาตัวเนี้ยจะเห็นตัวที่มันบีบคั้นในใจชัดมากเราจะเห็นตัวทุกข์ที่มันดิ้นมากเลยว่าปกติเราจะมีความเห็นให้กับสรรพสิ่งเวลาที่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นปุ๊บพอเรามาฝึกปุ๊บไอความเห็นมันไปก่อนมันจะทุกข์มากกับความเห็นของเราที่ปรากฏขึ้นกับสิ่งนั้นแล้วก็จะเห็นมันจะเห็นตัวเองเป็นบ้าชัดขึ้นนะเป็นบ้ากับเรื่องความเห็นจนเข้าใจว่าโอ้ความเห็นของเรานี่มันพิสดารขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้นี่เราคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเราจะเห็นแต่มันก็จะมีตัวพื้นที่ในการเรียนรู้นะตัวที่เราไม่ได้เชื่อไปแล้วนะมันจะมีตัวพื้นที่ในการตรวจสอบเรียกว่าเรียนรู้ในการเผชิญความเป็นจริงว่ามันอาจจะดีก็ได้ผลลัพธ์นั้น หรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้ในผลลัพธ์นี้เรียกว่าอย่าพึ่งเข้าไปตัดสินให้วางใจไว้กลางๆในการเรียนรู้นะไม่ต้องเข้าไปตัดสินอะไรนะพอใจเรามีความเป็นกลางปุ๊บเราจะเห็นว่าไม่แน่เพราะความคิดมันไปก่อนแต่ผลลัพธ์อ่ะมันยังไม่ปรากฏเห็นไหมทีนี้เวลาผลลัพธ์ปรากฏนั่นน่ะคือผลลัพธ์ในตัวของมันก็เลยบอกไม่ได้ว่าเราจะไปเร่งรัดเร่งเร้าเอาผลทำไมมันเป็นการเรียนรู้ในการสร้างเหตุไปเรื่อยๆนะผลลัพธ์ก็จะรู้เองว่าความทุกข์ที่เราแบกมานานนะมันเป็นยังไงเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่าโอ้มันเบาไปเยอะมากเลยแล้วเราจะไม่ถามหาเลยว่าทางความทุกข์เป็นยังไงถ้าเรามีสติสมาธิปัญญาในการเรียนรู้ในการเผชิญและเห็นโทษของความเห็นผิดตัวเองที่เรียกว่าอัตตานั่นแหละจากที่เราเชื่อมั่นตัวเองเราก็จะสามารถเปิดใจในการเรียนรู้ตามเหตุผลที่ตรงต่อความเป็นจริงได้เราจะสามารถเห็นสรรพสิ่งทุกอย่างตามเหตุปัจจัยในตัวของมันนะทีนี้พอเราเห็นตามเหตุปัจจัยในความจริงเราจะเห็นเหตุปัจจัยที่เป็นฝ่ายกุศลเหตุปัจจัยที่เป็นในฝ่ายอกุศลนะละเอียดยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีกไม่มีเหตุผลมันจริงของมันอย่างนั้นคือมันทำลายความเห็นไปเลยเขาเรียกว่าไม่ได้เอาความเห็นเข้าไปใส่ในไม่มีความเห็นคือจริงยังไงก็จริงอย่างนั้นนะไม่มีคำอธิบายคนที่มาถึงเนี้ยจะหายสงสัยในธรรมะที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ชอบแล้วทุกสิ่งที่ท่านตรัสปุ๊บจะไม่สามารถค้านได้เลยนะเราจะหายสงสัยได้เลยว่าโอ้สิ่งที่ท่านตรัสไว้เนี่ยคือแบบเป็นแผนที่ชี้ทางไปสู่ขุมทรัพย์นะและขุมทรัพย์นั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรไม่ได้อยู่บนเทือกเขาไม่ได้อยู่ในถ้ำลึกแต่อยู่ภายใต้ความสงบของอยู่ในตัวเองอยู่กับตัวเองที่สงบที่เราระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่ภายใต้ความสงบที่เราได้เรียนรู้เห็นประจักษ์ด้วยตัวเองเมื่อไรที่ใจเราได้สงบแล้วครับและได้เห็นประจักษ์ด้วยตัวเองเราจะไม่สงสัยเลยว่าสิ่งที่ท่านพูดถึงน่ะอยู่ที่ไหนนะไม่ได้อยู่บนฟ้าไม่ได้อยู่ใต้มหาสมุทรไม่ได้อยู่บนเทือกเขาแต่แทรกอยู่กับทุกสรรพสิ่งเลยทุกสรรพสิ่งจริงทั้งหมดเลยโอ้อัศจรรย์ธรรมะของพระผู้มีพระเจ้าสิ่งที่ท่านตรัสไว้เลิศประเสริฐเหลือเกินทุกอย่างมีเหตุผลในตัวทุกอย่างมีที่มาที่ไปในตัวทุกอย่างเราจะเห็นก็ตามหรือไม่เห็นก็ตามเราจะรู้ก็ตามหรือความเห็นที่เรามีมันก็เลยถูกโยนทิ้งไปเลยธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้วอัศจรรย์ความเห็นที่มีก็เลยพังลงไปเลยนะความเห็นของเรานะไม่มีความเห็นแล้วเหลือแต่ความจริงล้วนๆนะความจริงล้วนเนี่ยไม่มีภาษาอธิบายคำว่าลงใจหายสงสัยคือไม่สงสัยความจริงนะยอมรับได้อะไรเกิดขึ้นก็ตามอย่างนั้นแหละเปลี่ยนแปลงก็ตามนั่นแหละดับลงก็ตามนั่นแหละไม่มีความเห็นเข้าไปใส่ในสรรพสิ่งนะความเห็นมันก็เลยไม่มีความเห็นถูกทำลายลงนะก็เหมือนกับว่าความจริงอย่างแข็งมันก็แข็งของมันอยู่อย่างนั้น
ร้อนมันก็ร้อนของมันอยู่อย่างนั้น อือฮึ หรือดีก็ดีอย่างนั้น ชั่วก็คือชั่วอย่างนั้น ทุกอย่างก็คือจริงในสิ่งที่ในส่วนของมันนั้นนั่นเอง อือฮึ แต่ทีนี้ที่ถ้าเราไม่ได้ฟังธรรมหรือไม่ได้ศึกษาเนี่ยเราก็จะเอาจริงอย่างที่เราต้องการ อือฮึ แต่จริง ๆ แล้ว จริงที่ถูกใจตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วความจริงมันก็คือความจริงของมัน มันจริงอยู่แล้ว มันจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นอย่างตามสภาพของมันอย่างนั้น ความสมบูรณ์แบบคือความไม่สมบูรณ์แบบ ความจริงคือความไม่จริง ความไม่จริงคือความจริง เราจะเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว นะ แล้วอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าเราจะต้องทิ้งความคิดความเห็นของเรา เพราะว่าความคิดความเห็นของเราเนี่ย มันชี้ไปที่อัตตาตัวตนใช่ไหมคะ อือฮึมันออกมาจากสัญญาอารมณ์ และสัญญาอารมณ์นั่นแหละคือเจ้าของภพ แล้วตัวสัญญาอารมณ์เนี่ยคือเหมือนมันเป็นความทรงจำความทรงจำในความรู้สึกสุขทุกข์ต่างๆ ที่สะสมมา อือฮึ ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำในเรื่องของรูปร่าง ความทรงจำในเรื่องของความชอบ ความทรงจำในเรื่องของความเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพอมันมากระทบอีก ความทรงจำนั้นมันจะนำมาตัดสินเลยว่า มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ ซึ่งตรงนั้นที่พระอาจารย์บอกว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นอีกก็ได้ หรือความจริงที่มันจะปรากฏจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นตามที่เราสัญญาหรือเราจำมา อือฮึ หรือเราจำแม้กระทั่งความรู้สึกต่างๆ อย่างสมมติมีคนด่าเราอย่างเงี้ย เป็นคำหยาบคายมาก ความจำมันจะมาก่อนแล้วว่าด่าเรา หลังจากนั้นเราก็จะคิดต่อต้องเอากลับละต้องด่ากลับ อือฮึ ซึ่งเหมือนเรามีที่พระอาจารย์กำลังชี้ว่า จริง ๆ แล้วตัวที่มันกำลังชี้นำเราอยู่ก็คือตัวนี้ก็มีส่วนด้วยตัวหนึ่งในการชี้นำให้เราเป็นไป อือฮึ จะอกุศลหรือกุศลก็แล้วแต่ตัวนี้เป็นตัวชี้นำด้วยใช่ไหมคะ ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับระบบสัญญาณป้องกันตัว ภายใน เวลาที่มันมีเรื่องร้ายปุ๊บมันก็จะรวบรวมข้อมูลว่า เดี๋ยวเจอกัน ระบบป้องกันไป ตัวนี้นะแต่มันไม่ใช่วิธีการแห่งสันติไงท่านถึงบอกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรใช่ไหมถ้าเรายอมรับได้ปุ๊บสิ่งที่เขาโยนมามันก็ไม่ถูกเรา เพราะว่าเราเห็นความจริงว่าไม่ได้มีเราจริง ๆ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังเห็นว่ามีเราอยู่ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องป้องกันตัว คนก็เลยแบบต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเอง เห็นไหมความหยาบความกระด้าง ความแข็ง เห็นไหมความถือดี มันก็เลยเป็นเกราะที่เขาสร้างขึ้นมาป้องกันตัวเองเฉยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าคนไปเห็นความจริงเราจะรู้ว่า ลมในความเป็นเราไม่ได้มีอยู่จริง ๆ อย่างเงี้ย ในความเป็นเขาไม่ได้มีอยู่จริงๆสิ่งที่เขาแสดงออกนั้นเป็นเพียงแค่ทุกข์ของเขาแล้วถ้าเราไม่รับ มันก็ไม่ใช่ของเราเห็นไหมมันไม่ใช่ปัญหาของเราเลย มันก็เลยเห็นตามความจริง เพราะสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้เราเป็นทุกข์ใช่ไหมส่วนเราแค่เรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงว่าทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วนะเราจะยึดถือเอาก็ไม่ได้นะสุขก็เหมือนกันสุขถ้าสุขเกิดขึ้นมาปุ๊บเราหลงเข้าไปยึดถือเอาปุ๊บเวลาที่เราพัดภาคจากความสุขนั่นน่ะเราจะทุกข์มากเพราะเราไม่รู้จักโทษของความยึดถือเอานะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยทุกข์พัดภาคถึงรู้เหมือนเราได้พัดภาคจากวัยได้พัดภาคจากกำลังวังชาได้พัดภาคจากสิ่งอันเป็นรักทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์ที่สอนให้เราเห็นทุกทั้งหมดเลยมันก็เลยต้องอาศัยประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะมันไม่สามารถบอกกันได้เลยนะมันจะมีอาการของมันอยู่ที่เราไม่สามารถอธิบายออกมาให้ได้ทั้งหมดใช่ไหมแต่เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราจะเห็นความบ้าที่มันปรากฏขึ้นมาในแต่ละรูปแบบนะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เห็นไหมเดี๋ยวพอใจเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราสังเกตแล้วก็จะเห็นความบ้าที่มันปรากฏขึ้นในใจเราโดยที่เราไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นรู้ได้เลยว่าเฮ้ยทำไมอาการมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นอยู่ภายในนะเป็นเรียกว่าเห็นต้นตอของมันนะคือเรานั่นเองเรานี่แหละคือต้นตอที่สั่งสมไว้แต่ถ้าคนที่มีสติแล้วจะแยกออกว่า
ความเป็นเราไม่ได้มีอยู่จริงท่านก็เลยสอนให้เราเรียนรู้ในกองสังขารก็ดีนะในของปฏิกูลก็ดีนะถุงปฏิกูลเห็นไหมถุงปฏิกูลเมื่อเราเห็นมันชี้นำเราบอกกันเลยมันก็อาศัยสัญญาในการเรียนรู้เหมือนกันนะแม้แต่ความรู้ที่เราได้มาจากการได้ยินได้ฟังก็ดีเนี่ยก็เป็นสัญญาเหมือนกันแต่ว่าเป็นสัญญาฝ่ายกุศลเห็นไหมเราจำได้ว่านี่นี่ท่านพูดไว้แบบนี้นี่แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีสองด้านเสมอเราจะไปว่าเป็นโทษทั้งหมดก็ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถเรียนรู้ให้เห็นตามความเป็นจริงได้หรือเปล่าว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีสองด้านเสมอนะเราจะเห็นหรือไม่เห็นปุ๊บมันก็มีสองมุมแต่ถ้าคนที่เห็นมีความเป็นกลางใช่ไหมมีสติรู้สึกตัวและมีความเป็นกลางปุ๊บก็จะแยกออกเป็นสองฝั่งปุ๊บหาประโยชน์ให้เจอเมื่อเราหาประโยชน์เจอปุ๊บโทษทิ้งเลยเห็นไหมพอเราได้มาเจริญจิตภาวนาเนี่ยเราก็เห็นเรื่องราวชีวิตก็อาศัยผ่านสัญญาใช่ไหมถึงรู้ว่าชีวิตที่เราดำเนินมาตลอดชีวิตเนี่ยเราหลงทางมานานที่หลงเข้าไปยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ในสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงและเป็นโทษเมื่อเราเห็นประจักษ์ชัดกับตัวเองขนาดนั้นแล้วใช่ไหมเรื่องอะไรเราจะเวียนกลับไปสู่ทางนั้นมันเลยว่าแม้แต่เราจะย้อนกลับมันก็กลับไปไม่ได้แล้วนะกลับไปได้ไหมกลับไปได้แต่ไม่เหมือนเดิมนะและไม่ใช่ทางที่มันไปต่อไม่ได้แล้วทางตันแล้วทางนั้นนะมันก็เลยแบบมันไม่ใช่ที่ของเราแล้วนะมันก็เลยเห็นประจักษ์ชัดเฉพาะว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเมื่อก่อนจะให้เราเดินจงกรมเหรอเราจะให้ภาวนาเหรอเสียเวลามากเลยใช่ไหมแต่พอเราเรียนรู้มาปุ๊บเราถึงรู้ว่าทางที่ท่านตัดไว้เนี่ยเป็นทางที่ประเสริฐสุดแล้วเมื่อเห็นโทษของชีวิตที่ผ่านมาปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเราไม่สามารถเป็นคนเดิมได้แล้วมันเติบโตจากประสบการณ์การเรียนรู้จากการพบจากการศึกษาจากประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาถึงรู้ได้ด้วยตัวเองว่าแม้ในโลกนี้ไม่มีใครรู้ก็ตามเราไม่สามารถหลอกลวงตัวเองได้แล้วเราไม่สามารถหลอกลวงคนอื่นได้แล้วเราไม่สามารถเบียดเบียนตัวเองแล้วเราไม่สามารถเบียดเบียนคนอื่นได้แล้วหนทางที่พระเจ้าท่านตัดไว้ช่างเลิศช่างประเสริฐเหลือเกินไม่สามารถค้านได้เลยทิ้งให้เลยว่างั้นความคิดสัญญาต่างๆทิ้งไปเลยท่านว่าไงก็ว่าอย่างนั้นเธอพร้อมแล้วหรือเห็นไหมหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวผมถามใครไม่ได้จริงๆเพราะเมื่อประจักษ์แล้วเมื่อเธอเห็นโทษฉันแล้วหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายนะเพราะมันจะขัดแย้งเพราะมันจะลำบากกับการต่อสู้เพราะมันจะเป็นสิ่งที่สวนทางกันกับโลกนะหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้มันถ้ากำลังลองดูใจเราว่าเราจะเด็ดขาดแค่ไหนนะหนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ไปได้เธอพร้อมแล้วหรือประจักษ์ชัดขึ้นมาเลยถึงไม่มีความเห็นเลยนะท่านว่าไงก็ว่าอย่างนั้นเลยนะเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดเห็นไหมนะเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์เถิดท่านตัดไว้ชอบแล้วถ้าสมมุติว่าเราเป็นสัมมาทิฏฐิเราเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงสัญญาก็เกิดขึ้นจำถูกแต่ถ้ายังเป็นวิชชาทิฏฐิสัญญาก็จำผิดคลาดเคลื่อนได้มันจะหาประโยชน์ไม่เจอคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะหาประโยชน์ไม่เจอคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะหาประโยชน์เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ทำลายสัญญาท่านจำได้หมดทุกชาติไม่ว่าจะเป็นชาติพระเวสสันดรชาติเล่าให้ฟังด้วยจำได้หมดแต่ท่านถือเอาประโยชน์มาแบ่งปันเวลานั้นท่านเจออุปสรรคแบบนี้ท่านทำแบบนี้ท่านสอนวิธีการแก้ไขปัญหาชีวิตนะคือตัวสัญญาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นตัวกลางๆของมันนั่นแหละแต่ทีนี้ว่าสัญญาที่มันเป็นตัวไปตัดสินดีตัดสินชั่วอะไรต่างๆเนี่ย
ขึ้นอยู่กับความเห็นผิดหรือเห็นถูก ใช่แล้ว ด้วย ขึ้นอยู่กับความฉลาดเรียกว่าสติปัญญานั่นเอง ค่ะทีนี้ ถ้าจะให้มีความเห็นถูกเป็นสมาธิิก็ต้องฟังคำสอนอยู่มีครูบาอาจารย์ ต้องมีครูบาอาจารย์ที่ผ่านทางนี้มาแล้วด้วยนะ ค่ะ นี่สำคัญตรงนี้นะ ค่ะ ต้องมีครูบาคือการปฏิบัติเนี่ยจะบอกว่าพึ่งตัวเอง แต่ถ้าเราสรุปไปเองนะโอกาสหลงก็100%เหมือนกัน ค่ะ นะจึงต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่านทางนี้มาแล้ว ช่วยตรวจสอบให้เรา อันนี้คือสำคัญมาก ต้องมีครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราจะไม่มีคนที่คอยตรวจสอบตัวนี้ให้เราเลยนะเราจะสะท้อนไม่เจอ เพราะเราจะสรุปไปด้วยความเห็นของตัวเองนะท่านก็เลยตัดเรื่องธรรมวินัย เอาไว้เป็นหลักในการเดิน ถ้าเรายังฟังพระธรรมวินัยได้อยู่ ถ้ายุคเราไม่ฟันไม่เจอพระพุทธเจ้าใช่ไหมถ้าเรายังสามารถฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อยู่ ถ้าเรายังฟังพระธรรมวินัยได้อยู่ เรามีโอกาสที่จะไม่หลงนะถึงบอกว่าเวลาที่เราถามครูบาอาจารย์จะดีกว่าเราสรุปไปเอง ก็เหมือนอย่างที่พระอาจารย์บอกว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของผมอาจารย์ อือฮึ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ผ่านทางนี้มาแล้ว คอยที่จะเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ให้คำแนะนำหรือคำสอนเวลาที่ไม่ให้แต่ละก้าวเดินเนี่ยผิดพลาดหรือวิปลาสไปด้วยความคิดเอาเอง ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญมากที่สุดในการที่จะศึกษาในเส้นทางนี้ แล้วอย่างถ้าสมมุติว่าบางคนเขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า คือเขาไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์ อันเนี้ยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆหรือเปล่า ตัวนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้ ต้องอาศัยการเรียนรู้ ใช่ใช่มันสรุปเอาเลยไม่ได้ เพราะเราต้องรู้ก่อน เราต้องรู้ด้วยตัวเอง คือบางทีเราเหมือนบางทีเราไม่สามารถเข้าใจได้เลย เหมือนเด็กอนุบาลเดินไปในแลบของนักวิจัยนิวเคลียร์เงี้ยเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้เลย มันต้องเรียนรู้ไปตามประสบการณ์ของใครของมันนะขอให้เรามีสติแล้วก็วางใจไว้กลางๆ มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็เปิดใจในการศึกษาหาประโยชน์ให้เจอ เราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองได้ ก็คือหลักนี้ที่พระอาจารย์บอกก็คือ ส สา มาธิ มารถใช้เป็นหลักในการที่จะหาครูบาอาจารย์หรือหากัลยาณมิตรด้วยในเบื้องต้น และก็เมื่อเจอครูบาอาจารย์แล้ว ก็ยังเป็นหลักในการที่จะปฏิบัติศึกษาต่อไปได้ด้วย ก็คือเป็นหลักตั้งแต่คัดกรอง อือฮึ แล้วก็เป็นหลักต่อยอดด้วย หลังจากเจอครูบาอาจารย์แล้ว ก็หลักเดิมของพระอาจารย์นี่แหละ สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้อีกในการเรียนรู้ อือฮึใช่แล้วหาประโยชน์ให้เจอ ใจที่ปราศจากอคติ อย่าเพิ่งเชื่อเลย แล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้าน วางใจไว้กลางๆ แล้วเราก็หาประโยชน์ให้เจอ เรียนรู้ให้เจอประโยชน์ เมื่อเราเจอประโยชน์แล้วอะไรเป็นโทษก็ละเว้นมันเสีย ทีนี้มันก็จะพัฒนาไปเองของมัน เป็นขั้นของมัน คือถ้าเบื้องต้นบางคนก็ไม่แน่ใจว่า อันนี้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ผ่านทางนี้มาจริง ๆ หรือเปล่า อือฮึ ก็อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าเลือกเอาประโยชน์ ใช่ใช่ใช่ และทีนี้ในป เรีย ระ น โย รู้ ช ไป น์ ก่อน เนี่ย อืม เรียนรู้แล้วก็ประโยชน์นี้ก็ต้องเหมือนเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วย อือฮึ ไม่ใช่ประโยชน์แบบเห็นแก่ตัวอย่างนั้นใช่ไหม อือฮึใช่แล้ว มีคำถามทางบ้าน มีคำถามจากญาติธรรมนะครับพระอาจารย์ครับ อยากฟังพระอาจารย์ขยายความของเขาก็จริงของเราก็จริง และความเป็นธรรมในทุกสรรพสิ่ง เท่าเทียมของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งคือความหมายเดียวกันกับสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ คือทุกข์ที่เท่าเทียมกัน คือเห็นทุกข์มันลามไปทั่วค่ะ ก็ทุกอย่างเสมอภาคกัน
ด้วยสัจธรรมใครมีอะไรเป็นสมบัติก็ย่อมหมุนไปตามสมบัติของใครของมันโลกเป็นนี้เป็นโลกสากลนะคนที่มีทัศนคติดีก็หมุนไปตามทัศนคติของเขาคนที่มีทัศนคติมีความเห็นผิดก็หมุนไปตามความเห็นผิดใช่ไหมคนที่หลงอยู่ในอบายมุขก็หลงตกลงไปสู่อบายภูมิของเขาเองนะคนที่ขนขวายในทานในศีลในจิตภาวนาก็หมุนไปตามเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมด้วยตัวเองสรรพสัตว์ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามสมบัติของใครของมันมีความจริงเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะเราก็จริงเขาก็จริงนะความจริงไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่เราสรรพสิ่งสว่างก็จริงมืดก็จริงดีก็จริงชั่วก็จริงเรารู้ก็จริงเราไม่รู้ก็จริงอยู่แล้วนะสรรพสัตว์ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุปัจจัยในตัวของมันอย่างนั้นเนาะหน้าที่เราคือเรียนรู้ไปหาประโยชน์ให้เจอนะหลักสำคัญนะอดทนความอดทนจะทำให้เราเติบโตได้นะเรียนรู้นะเรียนรู้ก็คืออย่าเพิ่งสรุปให้เรียนรู้ก่อนอย่าเพิ่งสรุปว่าเรารู้แล้วนะให้เราเรียนรู้นะเรียนรู้ไปยอมรับจะพอใจหรือไม่พอใจเราก็ต้องเผชิญตามความจริงไม่ตัดสินนะอย่าเพิ่งเอาความเห็นอันคับแคบของเราเข้าไปสรุปนะให้เปิดใจไว้กลางๆในการเรียนรู้แล้วเราจะเห็นประโยชน์นะแล้วก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะแล้วเราจะเจอประโยชน์คนที่เจอประโยชน์นั่นแหละคือคนที่เจอธรรมหาประโยชน์ให้เจอช่วงที่กำลังฝ่ายธรรมยังไม่แข็งแรงเนี่ยโอ้ยมันตีกันชุลมุนนะทั้งการเอาตัวรอดทั้งหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวทั้งความเสียสละนี่ตีกันชุลมุนมันจะดีเลยมันยังไม่แข็งแรงนะมันต้องลงมือทำไปเรื่อยๆนะสม่ำเสมอจนมันมีหลักมันถึงชัดขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอัตโนมัตินะมันจะไม่ต้องใช้ความคิดนะมันจะเป็นอัตโนมัติเลยใช่แล้วมันเป็นอุปนิสัยที่เราฝึกไว้ดีแล้วน้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ดูซีรีส์แล้วค่ะ ต้องฟังทำพระอาจารย์ทุกวันเลยค่ะ อยากให้พระอาจารย์สอนวิธีปฏิบัติ เช่นเวลาแปรงฟันทำอย่างไร เพราะดูลมไม่ได้ เวลากินข้าวปฏิบัติอย่างไร การทำกับข้าวปฏิบัติอย่างไร และอีกหลายอย่างค่ะ แล้วแต่พระอาจารย์จะกรุณาสอนยกตัวอย่างเพิ่มเติมเจ้าค่ะกับขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ เป็นคำถามที่น่ารักมากนะให้สอนหมดทุกอย่างเลยเนาะ ทำยังไงดีคือแม้แต่การกินเนี่ยถ้าเราสังเกตแล้วก็จะเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษด้วยนะแต่เมื่อก่อนเราไม่รู้นะความหิวหน้ามืดซัดหมดเลย นะเวลากินนี่ยังกระปืนกล แต่ถ้าเราแบบชะลอมันลงได้นะเราจะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมและผลลัพธ์ของการกินนะผลลัพธ์ของการกินนะถ้าเราไม่ปริมาณเนาะถ้าเราไม่รู้จักว่าอะไรเป็นคุณไม่รู้จักว่าอะไรเป็นโทษปุ๊บผลลัพธ์ก็จะตามเรามาได้เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้อันนี้ต้องอาศัยตัวเองนะประสบการณ์ตัวเองนะแปรงฟันถ้าเกิดเราแปรงนะเหมือนหลวงตามหาบัวท่านเป็นพระเนนแปรงฟันนี่มันตื่นกันหรือยัง นี่ตื่นกันหรือยังเนี่ยว่างั้น แปรงฟันไม่มีสติเลยว่างั้นนะพระตื่นงูเงียนะถ้าเราเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเราจะเห็น
เราจะเห็นกระบวนการทำงานชัดเลยนะมันจะไม่อึมอยู่ในอารมณ์มันจะเป็นตัวออกมาเห็นตัวเองทำงานชัดเลยแม้แต่นอนนะแม้แต่นอนก็ยังเห็นตัวเองนอนอีกนะแต่เวลาที่เราฝึกเนี่ยพอเราไม่รู้เนี่ยมันจะเลยไปก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆปรับหาความพอดีเลยไปก่อนแล้วก็ปรับหาความพอดีจนกว่ามันจะเป็นอัตโนมัติอยู่ในชีวิตประจำวันเราฝึกทุกวันน่ะเรื่องนี้เราชอบมันมีเรื่องที่เขามาพูดถึงเรื่องสโมสรฟุตบอลนะขอยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหน่อยแล้วกันนะเรื่องสโมสรฟุตบอลที่นี้เป็นสโมสรที่เขาเข้ามาเตะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่รู้พวกเรารู้จักกันหรือเปล่านะคือมันเป็นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างเงี้ยนะซึ่งทีมนี้เป็นทีมเล็กๆแต่เข้ามาเตะได้แล้วแบบกระเทือนเขาก็เลยย้อนไปดูว่าทีมนี้มันแบบมันเข้ามาได้ยังไงนะจุดเปลี่ยนของทีมนี้คือเอาคนขับเครื่องบินลบมาเป็นส่วนหนึ่งของครูฝึกมันเป็นจุดเปลี่ยนได้ยังไงนะเขาถามนะคนขับเครื่องบินเขาถามว่าผมไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยนะว่างั้นนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ เอาคนที่มันมีความรู้เรื่องฟุตบอลเข้ามาเป็นโค้ชนะแต่ว่าเขาเป็นครูฝึกสอนขับเครื่องบินรบนะแล้วทำให้ผลลัพธ์ของมันไม่ได้เกี่ยวกับการเตะบอลนะมันเกี่ยวกับวิธีคิดนะมันเกี่ยวกับวิธีคิดเกี่ยวกับถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเปลี่ยนที่หัวแล้วเท้าจะพาเราไปเอง ต้องเปลี่ยนจากหัวนะเรียกว่าคือภาวะของคนที่เขาแบบขับเครื่องบินเนี่ยมันพลาดไม่ได้คือพลาดในเสี้ยววิเนี่ยคือผลลัพธ์มันคาดเคลื่อนไปเลยเนอะไหมแรงแรงต้านภาวะที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แค่หายไปแค่เสี้ยวเดียวเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันแตกต่างกันไม่สามารถควบคุมทิศทางได้จุดที่มันเป็นเรื่องที่แบบยากที่สุดเลยก็คือการที่ว่าเครื่องบินไปแล้วแต่ว่าเราไปไม่ทันเครื่องบินคือตามไม่ทันนะตามไม่ทันภาวะความกดดันในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจุดนี้เลยเป็นจุดที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการคนเก่งแบบคนเดียวเนอะไหมแต่ว่าถ้าทุกคนเข้าใจในระบบแล้วคุยกันในเรื่องความผิดพลาดแล้วอะเหมือนกับการเตะบอลเนี่ยไม่ได้เล่นเพื่อเป็นแชมป์แต่เราเล่นเพื่อพิสูจน์ว่าเราทำได้ดีแค่ไหนทุกๆความผิดพลาดในสนามของเขาจะถือมาเป็นบทเรียนค่อยๆแก้ไขไปจนสุดท้ายตอนนี้เข้าไปในฟุตบอลในถ้วยฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปนะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงคือวิธีคิดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันเหมือนกันนะการที่เราฝึกสติในทุกๆขณะเนี่ยเหมือนกันนะให้มันต่อเนื่องไปจนมันเป็นอัตโนมัติหรือว่าเป็นภาวะการตอบโต้อัตโนมัตินะคือเราทำทุกวันแล้วเรามาดูว่าไม่ต้องไปถามหาผลลัพธ์นะเราเรียนรู้ในการแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองในแต่ละวันน่ะดีแค่ไหนแล้วผลลัพธ์จะปรากฏเองความทุกข์ที่เคยสั่งสมมามันจะค่อยๆกระเทาะออกไปเองถ้าเราสร้างเหตุได้บริบูรณ์แล้วมันจะค่อยๆกระเทาะออกไปเองนะเริ่มคุยกันเรื่องเลยคุยกันเรื่องฟุตบอล คุยเรื่องอะไรวะเนี่ยนะครับเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราแปลงไม่มีสติใช่ไหมเดี๋ยวก็ทิ่มเหงือกตัวเองแล้วก็เผลอเห็นไหมปากแตกที่ทิ่มเหงือก
นะเหมือนกันนะถ้าเราเอาใจใส่ในทุกๆวันนะถ้าเราถามได้ขนาดนี้เราก็เรียนรู้ได้ในทุกๆขณะเลยนะดีแล้วนะทุกๆขณะ9 ต่อ 9นะ9 ต่อ 9เนาะแปลงนะทุกๆขณะเลยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา A B B A select start สูตรคอนท่า30 ตัว พระอาจารย์เจ้าคะการเดินจงกรมบ่อยๆ ฝึกสติทำให้เราเข้าสู่กระแสพระนิพพานได้ไหมเจ้าคะ แน่นอนเป็นทางเดิน การฝึกสติช่วยคลี่คลายความฟุ้งซ่านได้ดี ช่วยคลี่คลายความง่วงเหงาหาวนอนได้ดีนะช่วยคลี่คลายความเสื่องซึมได้ดีนะเป็นทางเดินของพระอริยเจ้าทั้งหลายนะ ฟังธรรมะแล้วปวดหัวและฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างเกิดจากอะไรครับ กำลังปรับนะธรรมะเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าใจได้เลยในทีเดียว ถ้าคนอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยก็จะเข้าใจเป็นบรรทัดไป ผ่านไป3 ปีเพิ่งจะเข้าใจก็มี ไม่สามารถเข้าใจได้ในขณะนั้นเพราะว่าภาวะของเรายังไม่สามารถรองรับได้ ใจยังไม่รองรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าใจเราเนี่ยมีประสบการณ์ตรงแล้วเราถึงจะเข้าใจได้ เหมือนที่พูดเนี่ยไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจนะเรียนรู้ไปนะรักษาตำแหน่งไว้นะอย่าหลุดตำแหน่งนะเล่นตามแผนอย่าหลุดตำแหน่ง นะเรารักษาตำแหน่งไว้แย่งเอาไว้ได้เดี๋ยวหลุดตำแหน่ง เราจะดับความคิดในการคิดถึงอย่างไรดีคะ คิดถึง แค่เห็นนะ คิดถึงคนเก่าหรือคนใหม่ แค่เห็น พอพระอาจารย์พูดถึงเรื่องสัจจะตอนที่คุยกับเพื่อนๆอยู่ค่ะ อยู่ดีๆ ใจมันก็ฟ้องตัวเองว่ากำลังดัดจริตค่ะ รู้สึกเอียงตัวรู้สึกเอ็นเอียง ตัวเองก็เลยหยุดพูดหยุดทำกิริยาแบบนั้น มันก็หายไปค่ะ มันคือยังไงคะแบบนี้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะมันคือการเรียนรู้นั่นเองนะของจริงนะเนี่ย เย็นเชียบเลยดอกไม้จริง 60-70%ที่เล่นโซเชียลคือฟังธรรมะช่วยอะไรเราได้ไหมตอนตาย ก็ต้องไปดูกันเนาะก็ต้องไปดูตอนตายเนาะ เป็นไงกี่นาทีแล้ว ไล่ไปแล้ว 45 นาทีครับ บอกว่าอยากทราบตารางกิจนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อัปเดตแล้วนะเข้าไปดูในกำหนดการได้เลยอัปเดตแล้วนะวันพรุ่งนี้ไปที่ยุวพุทธแต่ยุวพุทธเขาจำกัดคนเนาะเขาจำกัดคนถ้าไม่ได้ลงทะเบียนไว้ถ้าเต็มแล้วก็คือเต็มนะที่ยุวพุทธเขาจำกัดบุคคลไว้ มีที่นั่งจำกัดนะแล้วก็ หลังจากยุวพุทธเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่เลยเนาะวัดถ้ำผาปู่นะวัดถ้ำผาปู่วันที่16-17นะหลังจากวันที่16-17แล้ววัดถ้ำผาปู่แล้ว ไปงานหลวงปู่อ่ะท่านชื่ออะไรนะเราจำชื่อท่านไม่ได้อะไรนะใช่ใช่หลวงปู่นรงค์ที่วัดถ้ำผาปู่แล้วก็ วัดโนนทองอินอยู่ที่หนองบัวลำพูอยู่ที่หนองบัวลำพูพักที่นั่น1 คืนเหมือนกันที่นั่นเหมือนจะมีผ้าป่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะวัดอาจารย์อ้วนแล้วก็เข้าพักที่ป่ามะม่วงแล้วตอนเช้าก็เดินทางไปที่บ้านธรรมบางค้า2 คืนนะจากบ้านธรรมบางค้าแล้วก็เดินทางไปที่นครปฐมนครปฐมที่มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนจากกำแพงแสนเสร็จปุ๊บก็ไปพักที่ลาดลีนะพอดีไม่ได้เจอกันนานแล้วพี่ขุนนะเรื่องถ้าไปนี่เดี๋ยวมีเรื่องลี้ลับเล่าให้ฟังสนุกเลยนะโอ้ยมีเยอะมากเลยที่พี่ขุนนะตอนที่ไปอยู่ด้วยกันใหม่ๆนะเดี๋ยวค่อยเล่านะบ้านพี่ขุนเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่ไหนต่อถึงวันไหนแล้วเนี่ยธรรมศาสตร์ กลับมาธรรมศาสตร์ละพักที่เมืองโบราณใช่แล้วหลังจากกลับจากราชบุรีก็ไปพักที่เมืองโบราณเนาะแล้วธรรมศาสตร์วันที่เที่ยวไหน24เป็นทอดพระป่าหรือว่าเป็นแสดงธรรมเป็นแสดงธรรมเนาะ10 โมงเช้าเนาะครับ10 โมงเช้าวันที่24หลังจากเสร็จวันที่24-25ก็เดินทางกลับเนาะเข้าวัดเก้าเดือนให้เมืองโบราณมาส่งที่วัดป่า9 เรียวเพื่อที่จะเดินทางไปที่วัดปางศักดิ์เพื่อที่จะไปงานหลวงพ่อนอกเนาะงานหลวงพ่อนอกไปทำบุญประจำปีที่นั่นที่วัดปางศักดิ์กลับวัดวันที่29เนาะ29เสร็จนะกลับวัดวันที่30หรือเปล่าหรือ29กับ29เนาะเสร็จตอนเช้าแล้วก็เดินทางกลับเดือนนี้ก็จะลากยาวหน่อยเดือนหน้าก็เบาแล้วเดือนหน้าก็เบาแล้วมันก็เป็นช่วงทำงานหนักช่วงพักก็มีนะช่วงหนักก็หนักขอเป็นคำถามสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับพญาครุฑมีจริงไหมครับและอยู่ในโลกปัจจุบันมิติซับซ้อนกันไหมครับกราบถามพระอาจารย์ครับสาธุครับจะให้ตอบแบบไหนดีล่ะมันตอบได้หลายแบบมากเลยเนี่ยถ้าพูดถึงภพเนี่ยนะมันมีความพิสดารมากเลยนะสิ่งที่เราไม่เห็นเนี่ยมีมากกว่าพญาครุฑอีกนะมีมากกว่านั้นอีกนะคือไอ้สิ่งที่เราเห็นไอ้สิ่งที่เราพอพูดกันได้เนี่ยก็พูดกันตามที่พอที่จะพูดกันได้นะเรื่องยักษ์เรื่องนาคเรื่องครุฑเรื่องเทวดาที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้เทวดาที่อาศัยอยู่นะในอากาศเห็นไหมมีภพนะสวรรค์ชั้นที่1นะจตุมหาราชิกานะดุสิตานะยามานะ
โอ้พิสดารมากเลยภพเนี่ยพิสดารนะแต่ถ้าจะตอบเป็น มันก็พูด จะบอกว่ามีก็ได้นะจะบอกว่าไม่มีก็ได้อีกนะตอบได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ก็อาจจะมีนะ นะ ถ้าไม่งั้นทุกศาสนาทุกชาติก็ไม่มีผีทำไมเจอผีกันหมด ครับก็ถ้าจะตอบว่าไม่มีก็ได้ ขี้เกียจอธิบาย ขี้เกียจอธิบายไปหามาให้ดูไงนะมาจับมาให้ดูหน่อยพระอาจารย์โอ้ยปวดหัวนะ จับมาให้ดูหน่อยครับพระอาจารย์เอาอีกแล้วทีนี้เห็นไหมถ้าบอกว่ามีอย่างเงี้ยมันเหมือนครูบาอาจารย์ท่านถามอ่ะพระอาจารย์ชาติหน้ามีไหมเห็นไหมหลวงพ่อชาถ้ามีเอามาให้ดูหน่อยว่างั้นเอาแล้วทีนี้ เห็นไหมท่านตอบแบบบัณฑิตนะเราเอาตอบว่าไม่มีก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าตอบว่าไม่มีแล้วมันก็เซ็งไง ไม่มีอะไรคุยกัน ก็ที่เขาคุยกันก็มีอยู่เนี่ยเอาไว้คุยกันก็ได้นะเอาไว้คุยกันนะเอาไว้พูดคุยกัน เหมือนพูดเรื่องแบคทีเรียเงี้ยนะเอ้ยเป็นโรคนั้นนะแบคทีเรียแบบมันติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหมเอ้ยทำไมแบบอาการมันปวดขึ้นมาได้อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมเขาก็พูดกันในอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะมันมีเชื้อโรคเข้าไปในเลือดเนาะใช่ไหมมันเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยเอาตาเข้าไปพอเอาเครื่องมือไปดูเห็นเว้ยเห็นไหมมันอาศัยเครื่องมือเข้าไปรู้เข้าไปดูเข้าไปเห็นไงนะมันต้องมีอุปกรณ์เข้าไปรู้เข้าไปดูเข้าไปเห็นนะคำถามนี้มันก็เลยตอบด้วยความเห็นไม่ได้นะถ้าเอาความเห็นเราไปตอบเนี่ยคนที่เห็นต่างกันก็ไม่เข้าใจอีกแหละเห็นไหมคนที่เห็นเหมือนกันก็เข้าใจได้อีกนะแต่ถ้าพูดถึงในความเป็นจริงเนี่ยมันมีอีกหลายอย่างมากเลยที่เราไม่รู้ไม่เห็นเนาะมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแต่ว่ามันจะเกิดประโยชน์กับเราได้ยังไงอันนี้คือจุดสำคัญมากเลยนะเราถามหาสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์กับเรายังไงนะถ้าเราอยากจะรู้จริงๆเนาะต้องภาวนานะต้องภาวนาถึงจะเห็นด้วยตัวเองนะโดยเฉพาะเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะบางคนเห็นแล้วก็เชื่อมั่นในกรรมมากขึ้นนะบางคนเห็นเทวดาใช่ไหมอะไรนะยืนตาเหลือกแล้ว เห็นเทวดา เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยนะยืนตาเหลือกอยู่ในบ้านก็เชื่อว่าเรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมนี่มีอยู่จริงๆนะเมื่อเราไปพูดกับคนที่ไม่เคยเห็นก็เอาแล้วทีนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่จะต้องเห็นด้วยตัวเอง จะตอบว่าเห็นก็ไม่ได้จะตอบว่าไม่เห็นก็ไม่ได้เห็นไหมสิ่งที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ยมีเยอะมากมายไปหมดเลยนะอยู่ที่ว่าคลื่นเราเนี่ยรองรับคลื่นไหนความรู้เราเนี่ยถึงขั้นไหนนะมันขึ้นอยู่กับความรู้ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะแต่มันขึ้นอยู่กับความรู้ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะแต่มันขึ้นอยู่กับความรู้ของเราเข้าใจไหมไม่ต้องเข้าใจก็ได้ ว่าเครื่องรับเราเนี่ยสามารถเห็นอะไรได้บ้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนนั้นคำถามนี้ก็เลยไม่มีคำตอบนั่นเองไม่สามารถนะ อยากเห็นต้องไปทำเอง ใช่นะก็ขออนุโมทนาเนาะคำถามนี่แบบทำให้เราคุยกันรู้เรื่องอีกแล้วเนาะ ขอให้เจริญในธรรมกันเนาะคือไม่ต้องเข้าใจนะไม่ต้องเข้าใจ พูดเฉยๆไม่ต้องเข้าใจเนาะพูดเฉยๆขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ